ทุกคนมีอะไรจะบอกเราจะได้ไปเล่นสวนน้ำแล้วนะกับเพื่อนไม่รู้เพื่อนจะได้ไปหรือเปล่าเพราะว่าพ่อแม่เพื่อนอาจจะไม่พาไปแล้วก็พ่อทุกคนแล้วขอโทษนะเพราะว่าพ่อแม่เพื่อนอาจจะพาไปจริงๆจะเป็นพ่อเราพาไป เขาจะพา ค ไป รอบครัวเราจะไปด้วยทุกคน แล้วทีนี้ เพื่อนไหนนะ เป็นเพื่อนสนิทในห้องด้วยไงรู้บ้านแล้วด้วยเดี๋ยวจะบอกชื่อตรงตอนที่ได้ไปนะทุกคนไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่าจะได้ไปบ่เนาะบอกแค่นี้แหละเอาคลิปอื่นเอาแฮมสเตอร์มาให้ดูนะอยากดูแฮมสเตอร์อยากดูใครอยากดูแฮมสเตอร์ต้องกดไลค์นะถ้าไม่กดไลค์ไม่ให้ดูแล้วนะบ๊ายบาย